รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยอกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบเจ็บจำดังน้ำยอกแปลแปลแสบแสนจะทนทำไมมันมีแต่เรื่องเศร้าๆชีวิตของฉันมันไม่เคยสมหวังบ้านก็จนคนรักก็โดนกีดกันแบบเนี้ยมันต้องทำร้ายตัวเองอกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบเจ็บจำดังน้ำยอกแปลแปลโถน่าสงสารไอ้ขวัญเสียเหลือเกินครับนี่จะตรอมใจตายก่อนที่เรียมจะกลับมาไหมเนี่ยสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยครับกับคลื่นแซบตอนแผลเก่าซึ่งตั้งแต่พ่อกำนันให้เรียมไปบางกอกไอ้ขวัญก็อยู่ในสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับโอ้ยพี่ขวัญอย่าไปกินเลยเหล้าน่ะมันไม่ดีหรอกถ้าพี่จะกินนะเดี๋ยวฉ่ำจะกินแทนพี่ขวัญอย่าไปเสียใจเลยนะเพราะว่าไหนๆแล้วอีเลียมก็ไม่อยู่แล้วพี่ก็มีชั้น2 คนฉ่ำกับแช่ใช่แล้วคนอย่างแฉะนี่นะก็ไม่เคยทำให้คนอื่นเนี่ยต้องผิดหวังโอ้มันทำลายสุขภาพพี่ใช่ให้น้องทำลายตัวเองดีกว่าเฮ้ยไม่ได้เรื่องแบบเนี้ยฉันต้องทำให้ฉันหายเศร้าพี่ขวัญบอกว่าอย่าไงพี่ขวัญจะกินเข้าไปทำไมมันไม่ดีเดี๋ยวน้องกินเองเฮ้ยนี่เลยกินคนเดียวไม่เคยแบ่งเลยอ่ะได้จริงนะโอ้ยเล่าหดนี่แขกจะทำเล่าหดเลยเหรอเฮ้ยลบเดี๋ยวนี่เธอ2 คนเนี่ยสุดท้ายเธอจะมาปลอบฉันหรือว่าเธอจะมากินเหล้าของฉันเนี่ยแกเป็นใครอ่ะมันนั่งทำไมเนี่ยฮะเฮ้ยคนนั่งกินก็อยู่มานั่งขวางทางเป็นไม้กั้นเหรอเด็กเหล้าหมดแล้วไปซื้อมาแล้วไปเอาถั่วมาด้วยนะฉันชอบกินถั่วขอมะม่วงเบาทั้งถุงด้วยเอาทุกอย่างที่ร้านเจ๊แป๋วเนี่ยได้เดี๋ยวไปซื้อมาให้นะเร็วๆเข้านะเหล้าหมดแล้วที่จะมาต่อไม่ได้อะไรอีกเจอหล่อๆลากมาคนนึงฉันหิวดีถูกใจว่ะอ้าวนึกว่ามือโอเคงั้นไปสิเดี๋ยวไปแต่ก่อนไปเนี่ยฉันขอเฮ้ยเหล้าเนี่ยอ๋อเหล้าผสมนมเนี่ยนะก็เมาดีนะเฮ้ยไอ้นี่เรียกเหล้าปั่นเนี่ยจะกินเองก็ไม่กินหรอทำอะไรก็ไม่ได้ทำเฮ้ยอยู่บ้านเนี่ยจะมาปอกก็มาแยกกินเลยโอ้ยร้องอะไรวะถ้าเกิดร้องเนี่ยยุบเตะปากเลยนะอกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบเจ็บช้ำดังน้ำยอกแปลบแปลบแสบแสนจะทนโอ้ว่ากังหันทุกวันมันพัดสะบัดวนอยากจะรู้จิตคนจะหมุนกี่หนต่อวันย่างเดือน12โทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบเรียมจะคิดถึงเราบ้างไหมยังร้องสั่งกันสิ้นเดือน12น้ำนองแห้งคลองขอดพลันสิ้นความรักจากกันเหมือนกังหันไม่รู้พี่ขวัญจะคิดถึงเรียมบ้างหรือเปล่านะเฮ้ยแกจะมัวเศร้าทำไมเนี่ยมันสนุกสนานกันเนาะแกเนาะเศร้าอยู่ได้
แต่ ส เรี นุ ย ก ม สนาน ผิดยังไงก็ไม่รู้ว่าเพนนี่ ผิดอะไร แกไม่ผิด จริง แม่ เหรอ สักแก้วเนาะ ฮะ สักแก้วเนาะ จะดีเหรอ ชนมาชนมาชนมา เลี้ยงลูกพ่อ เดี๋ยวนะจ๊ะ ดีใจมากเลยที่โตขึ้นตั้งเยอะ นี่ดูพ่อทำป้ายต้อนรับมา ลูก นี่พ่อพี่ของเนี่ยให้ลูกโดนหัวลูก ลูกเอาไปบูชาแล้วลูกจะได้ดีๆนี่เองมาไปอยู่บางกอกมาเนี่ยเป็นยังไงพ่อเนี่ยนะก็นั่งทำนากันก็ต้องให้แม่แกเนี่ยคอยไปดูไอ้เผือกก็จะมีหน้าที่วิ่งซ้ายวิ่งขวาส่วนไอ้สองคนเนี่ยจำมันได้ไหมที่ตอนนั้นอ่ะมันนั่งเล่นดึงกัน2 คนอ่ะ ไอ้ห้อยไอ้โหด เอ นี่ อ ดึงกันใช่ไหม มันนั่งเล่นกันเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าบ้านเข้าเรือนกันก่อน พ่อสบายดีนะ พ่อสบายดีคิดถึงเอง เตรี มาย ก มกับข้าวกับ นี่ ป เอ ลาง ไว้ เนี่ย เยอะเลย หน้าตา ลูก เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย ผิวขาวขึ้นเยอะเลย นี่แกไปเรียนดีมาเหรอเนี่ย ไปสิพ่อ งั้นเดี๋ยวพ่อลำแล้วพวกแกเนี่ยนะ เต็มที่เลยลูกสาวฉันกลับมา ปิดอำเภอเลี้ยงมาทำไมให้อายบ้านนาชวนน้องไม่ต้องจับอกพี่กลัดน้อง พี่มองดังคลองแสนแสบ ไม่น่าเลยเนาะนี่หวานไม่อยู่แล้ว ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่เลยที่นี่มันดูแห้งแล้งไปหมดเลยอ่ะไม่มีอะไรเลย ที่ฉันอยากจะมีความสุขด้วยแล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยนะฉันก็ไม่อยากจะอยู่แล้วอะฉันไม่รู้จะทำยังไง พี่ขวัญแกจะรีบไปไหนล่ะพี่ขวัญ อีเลียม เนี่ย คนที่นั่งสองเศร้าอยู่อย่ามาคันกระยออะไรเนี่ย แก2 คนเห็นพี่ขวัญไหม จะเห็นได้ไงเลยอีพี่ขวัญมันไปแล้วไปแล้ว พี่ขวัญไปแล้ว พวกแกอีเลียม แกเดี๋ยวทำให้พี่ขวัญเดี๋ยวเขาต้องหนีไปบางกอก เอ้าไปบางกอกเหรอ อ๋อ นึกว่าไปแล้ว อย่าไปเลยนะ เขาไปทำอะไรบางกอก อีโง่ก็มันตามแกไปไงอีเลี่ยมอีวัตลังวะอีคนภาคลูกภาคผัวอีสาลา เร็ว โอ๊ย แสดงว่าพี่ขวัญเนี่ยเขารักฉันจริงเขาถึงไปตามหาฉันเดี๋ยวฉันต้องไปหาพี่ขวัญทำไงดีอะ อ้าวพอเรียมกลับมาหาขวัญเหตุการณ์ดันสวนทางกันซะอย่างนั้นขวัญเดินทางไปบางกอกเพื่อไปตามหาเรียม แล้วเรียมจะทำยังไงเนี่ยไม่รู้ด้วยสิครับว่าขวัญจะกลับเมื่อไหร่แต่ตอนนี้เสียดายครับแหมเวลาหมดลงแล้ว ความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร เป็นกำลังใจให้ขวัญกับเรียมกันต่อนะครับในวันพรุ่งนี้กับรายการคลื่นแซ่บวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ต้องไม่บอกพ่อกับแม่ก่อนพี่ขวัญ ดูสิ มันยังไม่ได้รู้สึกรู้สาเลยเลย ฉันเริ่มทนไม่ไหวกับอีนี่แล้วนะ ทำไม แล้วดักตบมันเลยไหม ก็ฉันจะเคยดักตบไปทีนึงแกก็เอาหน้ามารับทำไมล่ะอีโง่อีแสบจับมันไว้ กับใคร อีเลียมสิพี่ขวัญ เฮ้ย ขอสักทีเถอะวันเนี้ย เฮ้ยอย่านะ พี่ขวัญ มันใกล้จะจบแล้วอีกนิดเดียว มันจะยอมแล้ว เฮ้ยพอได้แล้วอย่าตบกันสิ ช่วยฉันเจ็บนะพี่ขวัญอีเลียมพี่ขวัญขอในอยเถอะวันเนี้ย ฉันถอยอยู่ห่างนะฟุตยังตบไม่โดนเลยใครโง่กว่า อกพี่กลัดน้อง พี่มองดังคลองแสนแสบ